สวัสดีครัสวัสดีคบรัสวัสดีคบรัยินดีต้อนบรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยมาจ้ะทุกคนเรามา recap burn out syndrome กันดีกว่า EP นี้ EP 9แล้วโหสะสมไหมสะสมกับสะใจเอ่เนาะรอง Final EP ก่อน Final EP คือเอาตรงๆนะเป็นซีรีส์ที่ดูแล้วเราสะใจอ่ะเรารู้สึกว่าเราได้กำไรจากการดูซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยอ่ะแล้วอืมันทำงานมกับเรามากกว่าแค่ตอนดูมันทำงานตลอดเวลาที่เรานึกถึงมันอะไรเงี้ย จริง โดยเฉพาะฉากที่ casting โอ้โหอันนั้นต้องให้เลยอ่ะ Double Cast เนาะ โอ้พี่พิมพ์ให้จแม่งริงพี่พิมพ์แม่งเลยอ่ะต้องบอกพี่พิมพ์แม่งอ่ะคือๆสุดดิวไปสุดมากๆไกลกับซีรีส์นี้มากสุดคือถ้าเรามากมองไทม์ไลน์ของพีมตั้งแต่มาเจอีอจิระพีที่แล้วเออเราว่าวันเนี้ยมันน้องกันเองก็ส่งมาจนเรารู้สึกคือเราเห็นจิระวันเนี้ยเรายังไม่ต้องพูดหรือยังไม่ต้องเข้าบทอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราว่ามาบอกเลิกแน่ๆอ่ะอือืมมมันออกมาหมดคือออกมาหมดแล้วอ่ะมันชัมันเปลืดอ่ะตั้งแต่อยมาแล้แววตา วอ่ะเออมันแบบนี่มันเป็นอีกขั้นของการแสดงแล้วเนอะเหมือนเราดูแบบ พี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่ที่เขาเล่นกันน่ะอืมคือ body language มันแค่บอกแล้วไงปรากฏตัวเขาในฉากเนอะรู้เขาเลยใช่ไหมรู้แล้วว่าคำทำอะไรเราตอบคืออะไรรู้เลยอ่ะว่าเขาทำอะไรอ่ะแล้วเราเชื่อว่าพีมอ่ะจับสัญญาณได้เพราะมันจะมีจังหวะบางจังหวะที่พีมแบบดีดีพีมดีมันพีมมีลุกมีดีนายตัวเองลุกหล่นนิดมันนึงมันคือมันรู้ตัวแหละแต่ว่าดีนายทิ้งแล้วพยายามที่จะดึงออกเรื่องอื่นอ่ะเออคือพอนั่งประมาณปุ๊บเห็นปะหลอกตัวเองเงี้ยเหรอคือเราว่าพีมาสังเกตได้แล้วพี่บอกเฮ้ยไหนรูปกูอ่ะคือเหมือนกับพยายามที่จะแบบดึงเชียร์อัพตัวเอเนอร์จีเองอ่ะแต่อีกฝั่งอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะเออแล้วพอจิราพูดปุ๊บแบบปึ้งแล้วมันเป็น stage of loss stage of grief ที่ชัดเนาะมันช็อกก่อนตอนแรกคือช็อกช็อกแล้วก็เริ่มปฏิเสธอืมอืมแล้วก็เริ่มเริ่มทำทุกวิถีทางเริ่มแองเกอร์เริ่มแบบเอเครียดออะไรอย่างเงี้ยเออจนแล้วก็พอ ทำลายทุกสิ่งพอมาเป็นแบบแคสหน้ากล้องอ่ะมันกลายเป็นบาร์เกนนิ่งเห็นปะมันคือการต่อเอรองว่าอมันต่อรองเอาตัวเองเข้าไปต่อรองแล้วว่ามึงอยากได้อะไรกูรู้นู่นนี่นั่นอ่ะอืม มันคือสเตจที่มันเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตมนุษย์อะแล้วซีรีส์ทำออกมาได้ดีแล้วตัวดิวเองก็เล่นออกมาอย่างคนเข้าใจอืมรู้ถึงอารมณ์ของตัวละครและรู้ถึงอารมณ์ของความสูญเสียและกำลังจะสูญเสียคือก่อนที่เขาจะลุกออกไปอ่ะอันเนี้ยคือโคตรจริงเลยเว้ย อืมเห็นมาหลายคู่เห็นมาหลายประสบการณ์ที่แบบเมื่อถูกบอกเลิกอ่ะคนที่มันยังไม่พร้อมจะเลิกอ่ะมันจะไม่มันจะยื้อยอมลุกทุกสิ่งมันจะไม่ลุกออกจากตรงนั้นถ้าตัดสินใจลุกแล้วนั่นแปลว่ามันจบเออแต่มันไม่เคยจบจริงจากการลุเอกออกไปอมันจะกลับไปนอนสลับตาร้องไห้ตัวเองแล้วเดี๋ยวมันก็จะง้อหรือมันจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยคือพีขออีกมไม่ได้ง้อรอบอันนี้อืคือมพีมไม่ได้ง้อแต่ว่ามาแสดงออกผ่านทางการแคสบทแทนอ่ะ อันนั้นคือสิ่งที่เขาอยากทำนะเว้ยคือถ้าเขาเจอจิตรจริงๆอ่ะเขาก็ทำเขาจะท่านั้นแหละทำแบบนี้เออือมคืออืมต้องรู้สึกมากขนาดไหนอะคือด้วยความที่พีมันโตแล้วเนาะพอพีมันโตเอแล้วอมันจะมีความแบบยับยั้งชั่งใจคือเราเปรียบเทียบของเด็กๆอกหักกับผู้ใหญ่อกหักมันก็จะมีความคล้ายกันในความคิดแต่ผู้ใหญ่อืมมันจะแค่ไม่ทำแต่มันจะอืมทำในโลกจินตนาการตัวเองบอกถ้าฉันกอดเขาถ้าได้มีโอกาสได้กอดถ้าอ๋อมีโอกาสได้อะไรเงี้ย แต่พอเป็นเด็กอ่ะบางทีมันจะพุ่งไปหาเขานึกออกปะเออมันจะไปเพื่อกอดเขาแต่ผู้ใหญ่มันจะแค่คิดว่าเอ้ยถ้าเราได้กอดเขาถ้าได้เขาจะทำก็จะถ้าได้ดีเนาะ ทำแต่ยับจะไม่ยั้งทำอ่ะการกระทำตัวเองได้อือะไรอย่างนี้มคือมันถูกกรองอีกเลเยอร์หนึ่งไงความหุนหันพลันแล่นจากประสบการณ์มันจะไม่ทำแบบนั้นไงอืมอืเอมอคือไม่ใช่ว่าจะเป็นสำหรับผู้ใหญ่ทุกคนแต่คนที่มีวุฒิภาวะประมาณหนึ่งมันก็จะมีมีการตกตะกอนความรู้สึกมีอะไรต่ออะไรซึ่งบางครั้งเราก็รู้ว่าบางทีพฤติกรรมที่ไปทำตรงนั้นเนี่ยมันความงี่อืเง่ามใช่อืมแต่มันมันก็จะคิดไปโฮตัวเองแต่ถามว่าคิดไหมโคตรคิดคิดว่าถ้าเราบังเอิญได้เจอเขาถ้าเราจะทำยังไงวะถ้าเขามาขอความถ้าช่วยเหลือ
ถ้าจะช่วยเขาเขาไหมโทรมาอะไรเงี้ยนึกออกปะมันจะคิดไปอย่างนั้นน่ะมันคือการบาร์เกนนิ่งอ่ะอืมเหรออืมอันอืนี้มไม่นึกไม่ออกว่าเป็นยังไงเราเลยรู้สึกว่าเราแบบอึ้งกับบทแล้วความเท่ของบทคือพีมไม่ได้ทำจริงกับความคิดอืมนั้นแต่พีมมาทำผ่านการแคสหน้ากล้อ อืacting งอืม casting วิเศษแล้วเจเองอีกแล้วกูจำไม่ได้อีกแล้วเจเองก็เล่นดับเบิลแคสของน้องกันได้วิเศษสุดไม่ต้องพูดถึงน้องกันก่อนที่จะอืมสลับตัดมาที่เอเจอืม เจเจเนอะเจโอเค คือฉันไม่รู้สึกถึงความต่างของการแสดงและอารมณ์เลย อืมอืมคือดิวอะเล่นดีจนแบบว่าขึ้นมาอย่างนี้แล้วน้องอืมกันก็เล่นพยุงกันแบบนี้คือไปด้วยกันแบบโว้ยอย่างเงี้ย คือ ดูแล้วอยากเอางี้จะโว้ยโอ้จริงๆนะคู่นี้สามารถเป็นเคมีปีศาจอีกคู่หนึงเลย อืได้มบอกเลยนะ เพราะว่าฉากเฉพาะซีนที่แบบว่า imagination ซีนนั้นน่ะเราเห็นเสร็จแล้วคือนึกออกไหมเจกเจกมีความรู้สึกพิเศษกับพอชั่นไซส์เสมออืมอืมแล้วพอชั่นไซส์นี้แม่งคือซีรีส์เกาหลีสุดอืมๆแล้วมันคือพระรองเวอร์ชันกำลังเสียทุกสิ่งแล้วอะพระรองสุดพระรองเสียทุกสิ่งอะพระรองทำทุกอย่างเพื่อที่สุดแล้วว่า ๆคือแล้วเขาไม่ต้องแสดงอะไรกันมากเลยเนาะแค่นั้นน่ะบทแล้วก็ไม่ได้มันไม่ได้เยอะอะไรเยอะเออมันแต่มันมันไม่ได้เอาอยู่เยอะแต่มันแบบมันออกมาจากอินเนอร์หมดเลยอ่ะไม่จริงต้องเล่นจริงแต่รู้ว่ามือทำอะไรอืมมือไม่ต้องจับจริงแต่มันอืมรู้สึกได้ว่ามือกำลังทำอะไรอยู่อืแล้วจังหวะไล่มหน้าที่ไล่หน้าไปอืมานั้นโอ้มโหแบบคือแบบโอ้ยสิ้นหวังขไม่รู้ว่า นาดไหนวะทุกคนคือรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าเวลาดูอะไรที่มันแบบการแสดงดีมากๆแล้วมันจะรู้สึกแบบสะใจอ่ะมันฟินอืแล้วมเรารู้สึกความสูญเสียของพีมวันนี้มันใหญ่หลวงมากเลยนะอีพีอืก่อนอ่ะพีมไออีพีแล้วหรืออีพีก่อนว่าที่พีมยังบอกว่ากูเนี่ยเป็นคนเก่งนะเว้ยกูเป็นเพชรยอดมงกุฎกูได้ที่หนึ่งอีพีแล้วอ่ะด้วยนะถูกไหมที่ไปตีนี่ไงอืมอันนั้นอ่ะคือพีมอ่ะ ใช้ความเก่งของตัวเอง คือเขาพราวในความเก่งของเขา แต่วันเนี้ยความเก่งที่แบบพีมเคยพราวมาเสมอพีมไม่ใช้เลยแต่พีมใช้แบบมึงต้องการอะไรเพื่ออืใช้เซ็กแอมพีลตัวเองอ่ะในอืมการดึงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะคือเหมือนแบบทุกไม้ทุกเม็ดมันทุกคือความอย่างยอมทุกอย่างยอมทุกอย่างแล้วอ่ะอะไรก็ได้ขอให้อยู่แค่เซ็กซ์ก็ยอมอ่ะนึกออกปะอืคือยอมมแล้วจริงๆอ่ะเพื่อที่จะดึงเขาไว้เงี้ยอืเหรอมสุดมาก คือแล้วชอบต้องบอกว่า แล้วชอบบทด้วยนะไดอะล็อกก็สวยแต่จริงๆนะตั้งแต่ดูซีเอาจริงๆนะดูซีรีส์หลังๆมาเราเห็นบาร์ของการแสดงไปเรื่อยๆนะอืมแต่ต้องเนอะยอมรับว่าวันนี้แม่งขีดเส้นใหม่อีกแล้วอะขีดจนกระทั่งสูงแบบอีหาจะสูงไปไหนอะ แล้วพอการแสดงมันเจ๋งเจอกับโปรดักชันมันเจ๋งๆแสงเจ๋งๆฉากเจ๋งๆแล้วมันซาวเมันไปจ๋งๆทุกหมดอย่างเจ๋งหมดแล้วคนที่รับรีแอคของซีนนั้นน่ะไม่ใช่อืมแค่พวกเรานะตัวละครเอมมี่อ่ะ โอ้เอโหอเฮ้ยฉันอึ้งมากเลยนะฉันเพิ่งจะรู้ว่าโอ้คนที่ทำงานตรงนั้นน่ะต้องเก่งมากเลยนะคือเขาตั้งกล้องเขาเห็นพอเริ่มตั้งแต่เริ่มอ่ะเขาดีเทคได้ปุ๊บเขาสั่งรันกล้องเลยแออืมคชั่นเลยอ่ะคือแบบแล้มาแล้วเมวพอเก็บจิกโมเมนต์เออมาแล้วอืมปุ๊บฮวบจับเลยพอจับเสร็จปุ๊บคัดปั๊บตัวเองยังรู้สึกน้ำตาไหลเพราะลงมาอย่างเงี้ยคือพออยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเราว่าตัวผู้กำกับกับตากล้องอ่ะจะต้องเหมือนมีภาพในหัวเดียวกันอ่ะตากล้องจะต้องอ่านใจอืมได้ว่าตอนนี้ผู้กำกับอยากได้แคเห็นอะไรบได้กว้างได้เท่าอืนี้มได้อืมอืม ตรงไหนอะไรเงี้ยใช่เพื่อที่จะต้องแบบเดี๋ยวผู้กำกับจะต้องเอาไปทำแล้วไปตัดอืม ต่ออะไรอย่างเงี้ยเนอะเจ๋งฉากนั้นเจ๋งมากชแบบอบขนแล้วลุกจมันเป็นฉากที่พีมเดินออกมาจากร้านเห็นปะข้างนอกโคอืตรวุ่นวายมเลยอืมแต่ตัวละครสองตัวมันโคตรว่างเลยอ่ะอืม
มันยังไงไม่รู้ว่ามันโหวงไปหมดเลยอ่ะเราเรารู้สึกโหวงแทนพีมเลยนะฉากนั้นนะมันคงโหวใช่งมากๆอ่ะคือคนที่เคยโดนบอกเลิกมันจะเป็นประสบการณ์ร่วมที่รู้สึกได้ทันทีว่ากูต้องโหวงยังไงคนเต็มห้างนะแต่โหวงชิบหายเลยคือทำไมโลกนี้มีมันจะกูคนเดียววิ้งเหรอไม่มันโหวรู้อะไรงมันเลยมันเป็นศูนย์ทุกอย่างเป็นศูนย์ในหัวทุกอย่างวุ่มันนดูแบบวายไปหมดแต่หัวกูไม่ประมวลอะไรเลยไม่มีมันดูคือแบบโลกูเป็นอะกมันกว้างจังเลยอย่างเงี้ยเหรอกูเป็นอากาศธาตุแล้วกูลอยไปลอยมาในจังหวะที่ทุกอย่างมันรันตามปกติ เออ นึกภาพไม่ออกเหมือนกันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้ว เเจนไม่ทันออละมันโหวงมันจะงงมันจะขับรถกลับบ้านแบบงงว่ากูถึงบ้านแล้วเหรอแต่จำไม่ได้แล้วว่าระหว่างทางกูผ่านอะไรมาบ้างขับมาด้วกูคิดยเหมือนกับเป็นอะไรอยู่ออโต้ไพลอตอะเหมือนกับทาเองกลับบ้านอทางนี้อะไรเงี้ยอืมอืมอืมมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอาการวาร์ปแล้วก็ตื่นมาแบบอ้าวยังไม่ได้อาบน้ำเหรอวะอ้าวชุดเดิมคือกูอยู่ตรงนี้มานานแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยคือนั่งจอมตรงนี้มานานแค่ไหนแล้วไม่รู้เลิศเออต้องยอดีมากมต้องยอม ใช่ต้องยอมซึ่งอ่ะย้อนกลับไปตรงนั้นฉากตรงนั้นต่อจังหวะก่อนที่จะเดินออกอืมที่เจกทิ้งอืมไว้ว่าเรารู้สึกได้ว่าน้องกันมีอะไรมีแม่งรู้นี่อะได้ไรอ่ะไหนจริงมีคือ ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ว่าเหมือนกับที่เจคคิดหรือเปล่าหรือที่ป้าคิดคือพอจิระตัดสินใจแล้ววันเนี้ยจะมาบอกเลิกพีมๆอืมซึ่งเอาจริงๆพีมอ่ะคือความมั่นคงของเขานะที่ผ่านมาที่จิระคุย2 คนอ่ะแล้วมีพีมอยู่อ่ะรู้สึกว่าถ้ากูพลาดจากก่อกูก็ยังมีเบาะคนเนี้ยรองรับยังไงพีมก็ไม่ไปไหนแต่อืมวันเนี้ยเขาเลือกที่จะตัดเหมือนหลักประกัน เออไปอ่ะแล้วเลือกที่จะไปเสี่ยงในการคบก่อแล้วพอพีมพูดว่าเนี่ยก่อมาจากอย่างนั้นก่อมาอย่างเงี้ยเราว่าจิระคิดแล้วจิระรู้อยู่แล้วว่าทางข้างหน้าที่จะไปกับก่อมันเสี่ยงอืมแต่เขาเลือกแล้วมันมีความกลัวอยู่ในนั้นนะเว้ยว่าแบบมันมีรีแอคชั่นออกมามันมีมันรู้สึกแอคชั่นได้ว่ามันไม่ได้รู้สึกได้ว่าแบบคนเตรียมใจมาบอกเลิกแล้วสบายใจอ่ะไม่ได้โล่งเออแต่มันแบบเพื่อให้ตัวเองหมดพันธะอย่างนี้ปะมันฟีลแบบจิระเองก็ไม่ได้มั่นใจในการเดินไปข้างหน้ากับก่อ100%อ่ะ อืมอืมอืมแล้วคือเขาคิดแล้วนะว่าถ้าก่อทิ้งเขามาหรือเกิดอะไรขึ้นอ่ะพีแม่งไม่กลับมาแล้วถูก อืมมันเป็นจริงฟีลลิ่งที่เรารู้สึกได้อะว่าแบบความอินซิเคียวของจิระสูงเออเออเออนะตอนนั้นใช่เออพอมันรู้สึกอย่างนั้นเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ก็ต้องบอกนะว่าชอบชอบในส่วนตรงนี้คือแม่งโคตรซื่อสัตย์กับความรู้สึกอะอืมคือมันเป็นการคั t ออฟเพื่อให้อีกคนต้องทำใจอะคือถามว่าอืจริงๆแล้วมจะทำในการเลี้ยงไข้ไปเรื่อยๆทำได้ไหมทำได้นะได้ก็โกหกไปเลยอ่ะเรื่อยๆทำได้สบายมากคือเชื่อเถอะว่าพี่พิมยังอยู่ตลอดเวลา อืมแต่เลี้ยงให้ได้เลยใช่แต่อันเนี้ยก็ก็เขาเรียกอะไรอ่ะคือในความรู้สึกลึกๆคือมันก็ไม่อยากทำให้อีกคนหนึ่งเสียใจมันไปกับพีไม่ได้จริงๆมันไม่ได้รู้เอสึกเหมือนที่รู้สึกกับอ ก่ออ่ะ คือเห็นไหมล่ะว่าพอมาได้ยินประโยคหน้าจอ AI ที่พูดถึงรูปแรกพูดถึง feeling เห็นไหมล่ะมันคือสิ่งที่เราตีความได้ EP 1อืมมาแล้วอะหนึ่งคือคนหนึ่งคุณได้พระเอกยอดมงกุฎแต่แม่งไม่มีอารมณ์อะอืมกับอีกอันหนึ่งคือแบบแม่งกูเป็นกระต่ายเลยอะ อืมสังเกตรูปภาพป่ะที่เขาเห็นปะล่ะเปิดเทียบกันนะรูปวาก็ดอ่ะอืมก็ออกมาแล้วภาไอ้พหนึ่งนั่นน่ะคือแบบภาอืมพหนึ่งไอ้นั่นน่ะคือโคตรภาเงียบพหนึ่งน่ะอ่ะเอ่อคนภาพหนึ่งไม่หนึ่งเก้าตื่นอีกคนหสิบองศานึ่งตื่นเลยนะเอเอออเห็นปะล่ะอ่ะอีกบทหนึ่งของกับพีมที่ชอบเลยคืออย่ามาขอโทษในวันที่ก็ในเมื่อมันไม่รักกันแล้วอ่ะ เออปวดแบบแต่มันคือมันเป็นความรู้สึกผิดได้มันก็คือความรู้สึกของเจ้าตัวนั่นแหละแต่มันมันคือเราเคยอยู่ในซิทูเอชันเดียวกับจิระนะจริงๆคือก็วันอ๋อนั้นน่ะรู้อ๋อฮะไม่คือก็สวยเลืออ๋อฮะกไงไม่ใช่คือในวันแรกที่เรารู้สึกกับเขาอะเรารู้สึกดีจริงๆแต่พอถึงวันหนึ่งแล้วกูไม่ได้ชอบแล้วอะมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ชอบแล้วคือทำไงมันก็ไม่ได้อะแต่สิ่งที่เรามันเป็นเรื่องรู้สึกว่าความรู้สึกคำพูดที่มันต้องพูดคำแรกคือขอโทษ ขอโทษคือกูกิลตี้นะเว้ยคือมันกิลตี้ที่แบบ
เชื่อกูไม่น่าปล่อยเวลามาขนาดนี้แล้วคือกูไม่น่าฝืนหรือกูไม่น่าพยายามอ๋อเหรอจนเนื้ออกปะคือบางทีอ่ะมันไม่ได้ชอบแล้วแต่ว่าเขาดีอ่ะเราก็ดีตอบเขาไปรู้จักไหมว่ารักพี่เสียดายน้องอ่ะอารคือมณ์จิระอ๋อเหรอนั่นแหละค่ะคือเราการก็ดีขอโทษการขอโทษมันไม่ใช่ขอโทษที่ว่าเฮ้ยขอโทษที่เราเป็นคนผิดเหรอไม่คือการขอโทษมันขอโทษได้วาไรตี้บางมันเรามันขึ้นอเรารู้สึยู่กับมุมมองกผิดนะของตัวเราเองเรื่องอะไรอืมคือบางคนจะรู้สึกผิดว่าเสียเวลาบางคนรู้สึกผิดเพราะว่ากูอ่อยนานเกินไปบางคนรู้สึกผิดที่เขาเรียกอะไรเดียที่วันเนี้ยกูมาบอกเลิกมึงอืมขอมันโทษที่มันทำให้เสียใจเออมันคนละซิตูเอชันกันหมดแต่ในการขอโทษนั้นเราเข้าใจคนขอโทษมันขอโทษจริงๆนะมันรู้สึกแย่มันคือมีความตั้งใจจะขอโทษจริงขอโทษที่ทำให้มึงเสียใจยังได้เลยๆขอโทษที่อืทำให้มึงมเสียเวลาอืมขอโทษที่เล่นกับความรู้สึกของมึงคือบางทีมันไม่ได้ตั้งใจจะเล่นน่ะแต่แบบแต่มันก็มันแต่คือมาแล้วอ่ะเราอาจจะกำลังพยายามอยู่เอ้ยกูอาจจะชอบเขาขึ้นมาก็ได้ว่ะอืมอ่ะลองดูลองดีอืมตอบเขาดูกลายเป็นว่าพังกว่าเดิมกลายเป็นอืว่าเขามยิ่งรู้สึกเสียใจกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันก็เราก็อยากขอโทษไงแล้วก็ชอบบทของทีมนะไม่ต้องขคืออโทษได้ยินน่ะได้ยินคำเนี้ยทุกครั้งเวลาที่มีปัญหาเรื่องความรักกันที่เลิกกันก็จะบอกว่ากูทำผิดอะไรอ่ะมึงบอกกูสิเดี๋ยวกูปรับปรุงอันนี้จะได้อันนี้คือ ยินประจำเลยอ่ะบาร์เกนนิ่งคือมันเอคือการต่ออ รองสุดท้ายแล้วเพราะจริงๆมันไม่ได้ผิดอะไรเลยมันไม่รักเอแล้วอเออเป็นเรื่องของความรู้สึกเนอะมันไม่อืชอบมแล้วอะให้ทำไงอะคนคนโดนบอกมันหมดใจแล้วเขาก็จะแบบก็จะคิดว่าเฮ้ยอยากปรับทำอะไรไม่ดีปรุงตัวหรือเปล่าวะทำให้เขาแบบหมดรักหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมคือคือสถานพร้อมจะการณ์เนี้ยปรับปรุงมันสามารถแก้ได้ถ้าคุยตั้งแต่ต้นแก้ตั้งแต่ต้นปรับตั้งแต่ต้นคือไม่ใช่มาถึงปลายทางสุดท้ายถีลงหลุมแล้วคือการบอกเลิกด้วยอารมณ์โกรธเนาะคือเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งทำผิดแล้วมีความโกรธแล้วบอกเลิกอะคืนดีง่ายกว่าการถูกบอกเลิกเพราะไม่รู้สึกแล้วอะใช่อีไม่รู้อ่สึกแล้วว่าาคือต่อให้ทำยังไงแม่งก็ไม่กลับแล้วถูกจริงไม่ส่วนใหญ่รู้สึก ที่แบบว่ามัน move on แล้วอ่ะพอโมโหแล้วเรื่องเนี้ยแค่เนี้ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนเป็นหมาแดกอาหารหมาอืมกันสูตรถ้าโมโหถูกไหมกันนะแป๊บเดียวเออเชิญค่ะมึงไปเคลียร์กันเองค่ะไม่ต้องมาเรียกพวกกูแต่ถ้าไม่รักแล้วอ่ะอันเนี้ยอาหารหมาไม่เข้าแน่นอนเออ อีกคนที่เหมือนหมาคืออีกคนถูกเลิกค่ะ ถูก ไม่ได้ร้องเหมียนหมา เป็นหมาเลยมึง ถ้าพูดแบบเนี้ยแสดงว่าจีระจะไม่มีทางกลับไปหาพี่พีมแล้วแน่นอนไม่กลับแล้วและคือและเดี๋ยวก็อย่างนี้จะไปคืนดีกับเกาะเหรอเพราะตอนไม่ใช่นี้โกรธเกาะอยู่นะถ้าคิดว่าถามว่าอ่านตามสตอรี่ที่เห็นจากหน้าวันเนี้ยอืมเดี๋ยวได้คุยกันอีกเดี๋ยวจะได้กลับไปคุยกับพีมคุยกับใครคุยกับคุยกับใครคะพีมอีกแต่ว่าจิระกลับไปคุยกับพีมแน่ๆแต่ว่าไม่ได้กลับไปคุไม่ยในฐานะไม่ได้อ่อยละแต่จะต้องทำอะไรสักอย่างแต่อาจจะเป็นฟีลที่แบบกูขอบคุณมึงนะที่ตัวนั้นมึงพูดอย่างนั้นแล้วมันก็เกิดขึ้นกับกูอย่างนี้จริงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอุ๊ยถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าฉันเป็นพีมนะจะแบบมึงกลับมาให้ความหวังกูอีกแล้วเหรอเปล่าอันนั้นคือขีดเนี้ยอันเนี้ยเข้าใจประเด็นนะประเด็นเจ๊เลยนะว่ามันชัดมากเพราะว่าหนึ่งคือแต่เชื่อเถอะว่า ถ้าจะกลับแค่ไปบอกว่าแค่นั้นน่ะไม่บอกแต่มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นหรือต้องการความช่วยเหลืออะไรไปมากกว่านั้นๆหรือไม่ก็ไปแหกก่อด้วยซ้ำ เอออะไรอย่างเงี้ยใช่อ๋อว่าอีกคือไปขายเหรอจิออกไประเป็นขายคนที่โกรธน่ากลัวอืมเพราะอาจิระใช้ร์ติสไงจิระใช้อารมณ์เยอะเป็นคนใช้อารมณ์อืแบบมอารมณ์อะอารมณ์เยอะมากอ่ะอืมจิระชอบก่อก็ด้วยอารมณ์เหมือนป้าคืออืมหาเหตุผลอะไรอ่ะไม่มีเงียบจบจิจิระคืออารมณ์เธอมากๆอ่ะฉันว่าฉันพอเดาได้ว่าพี่พีมเป็นโปรแกรมเมอร์ถูกปะอืม อืม แล้วสิ่งที่ทำให้นางทะเลาะกับก่อคืออะไร AI ไง AI ฉันว่านางต้องกลับไปหาพี่พีมให้มาช่วยจัดการ AI แน่เลยคุณคะแต่ เพื่อที่นาง EP จะได้กลับไปคืนดีกับก่อไงไม่แต่ถ้า EP หน้าเป็นไม่ไฟนอล ไม่ไม่ไม่ EP อ่ะคือถ้ามันแหกกันใน EP หน้าคือจบไม่สมหวังเอ้ยฉันไม่แปลกฉันจะไม่แปลกใจฉันโอเคนะนะเว้ย ฉันถ้ามันจโอเคนะบกันแบบแยกออกไปหมดเลย3 คนคือแยกทางกันหมดเลยอะฉันโอเคนะตบมือเลยมิติใหม่ เออแต่รับแต่จริงรองได้คือแต่รับรองฟอคอด่ายับ
ไม่แต่บทมันพาไปได้ไงบทมันได้พาไปได้ให้แยกทางกันไปเลยแหกกันไปเลยให้หมดได้คือแล้วแต่จริงๆนะพูดถึงสเปตามความซฉันก็โอเคอาถรรพ์ของอีพีนะฉันรับได้ด้วยนะนะอ่ะคือเราอ่ะก็ดูเราตามออฟกันกันมาตั้งแต่เปิดช่องถูกไหมเออ่ะอถ้าเรื่องเนี้ยบทมันจะพาไปให้แบบตีกันแล้วไม่สมหวังฉันโอเคนะเว้ยฉันโอเคเพราะระหว่างคือทางมันดีมากแล้วมันมันเป็นมันเป็น another level อืมเพเออราะว่าโดยปกติคือเรากำลังคาดหวังซีรีส์วายแฮปปี้เอนอ่าดิ้งอ่าแฮปปี้เอนดิ้งถูกเสมอแต่อันเนี้ยมันเป็นเรียลลิสติกอีกแบบหนึ่งซึ่งมันเป็นอืมอาร์ตเพราะฉะนั้นน่ะถ้าถามว่าจะจบแบบทางใครทางมันไม่ติดเลยอืมแล้วมันมีความมาชัวร์ของคนดูในระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าถ้าอืม คนไม่มาอืชัวร์ในระดับมหนึ่งแม่งดูเรื่องนี้ไม่รู้เรื่อง มันต้องถูกปะ ต้องบอกมันอาร์ตมากมันถูกไหมอาร์ตเพราะฉะนั้นเรากำลังบอกว่าคือถึงน่ะถามว่าในฐานะแฟนคลับเหมือนกันอืมเราก็ต้องบอกว่าเราก็อยากให้มันออกมานุ่งนิ้งแต่อืมถ้าถามว่าจะออกมาแบบว่าคนละเวสามคนสามทางเฮ้ยไม่ติดเลยไม่แล้วไม่งจะติดหรอกเพื่อนเพ่งอีกแบบหนึ่งด้วยอืมไม่ติดเออส่วนตัวเพราะอะไรรู้ไหมสมน้ำหน้านะยายจิระกูว่าแล้วเธอจะต้องเจอแบบนี้นี่แหละพอถ้าจบแบบแยกทางใครทางมันนะอืมเออสาแก่สมควรแล้วอะไรคือแบบเนี้ยมันจะแบบรับได้อะ ถามว่าไฟนอลแล้วก่อกับจิระมันเป็นคู่รักที่มันซิกเคียวขนาดนั้นไหมมันก็เป็นคู่รักที่แอบน่ากลัวอยู่นะเพราะว่าณวันเนี้ยมันแอบบอนดิ้งกันด้วยลัสบางอย่างใช่เออคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ใน introductory stage เองนะอืมก็คือหนึ่งเจอกันเป็นกระตะกะเป็นกระต่าย เอออันนี้พูดตามตรงถูกไหมเอล่ะของใหม่อข้าวใหม่ปลามันเจอกันก็เงียนอันนี้พูดตามตรงอืมก็อย่างที่มังจากงะบอกนั้นมาเนี่ยเองเอเอออเพราะฉะนั้นเฟรมมันน่ะกว่าจะต้องเรียนรู้กว่าจะอะไรอ่ะมันอาจจะจบณตรงนั้นแล้วก็จบไปอืมแล้วก็ไปเริ่มไซเคิลใหม่ก็ได้หรืออืมมันอาจจะต้องถูกแตกออกเป็นระยะเวลานานประมาณหนึ่งสมมุติว่า5 ปีผ่านไป3 ปีอืมผ่านไป1 ปีผ่านไปกลับมาโคจรใหม่สตาร์ทออฟกันใหม่ก็เป็นไปได้คือส่วนตัวเรามองว่าตัวจิระเองยังไม่ได้นิ่ง ถูกจิระเองก็มีความสวิงอยู่ประมาณนึงแต่ว่าถามว่ารู้สึกกับกล่องจริงไหมรู้สึกจริงใช่อืมแต่เป็นคนแต่โกรธแรงแล้วก็เป็นแต่ใน คนคนโกรธแรงรู้สึกแรงอ่ะจิระแล้วในความก่อนั้นเนี่ยแล้วคือก่อรู้สึกจริงไหมก่อรู้สึกจริงแต่แต่มันในความก่อก็เสือกมีบิสเนสจริงแล้วก็เสือกเอาความรู้สึกไปเล่นจริงเออคือเรายอมเบรนของเขานะสมองแม่งเจ๋งมากในการหาอืมตังค์อันนี้ยอมรับเออ และแม่งโลมันเจ๋งมากแต่ถ้าถามว่าในเรียลลิสติกของการใช้ชีวิตคู่ชีวิตแม่งบัดซบสัตว์ จริงคนคือ หนึ่งเหมือนสมองซีกซ้ายสุดคนหนึ่งขวาสุดเอออ่ะคนหนึ่งใช้ซ้ายไม่คือคนหนึ่งใช้ขวาเรารู้สึกว่าก่อเนี่ยรักจริงจนกระทั่งฉันรู้สึกว่าการที่ก่อไปนอนตรงเก้าอี้ตัวนั้นท่านั้นแล้วให้จิระถ่ายรูป มันทุกอมันย่างถูกแปลวางมาหมดกมันแล้วมันถูกวาๆเองไปแล้วแล้วยังอพูดว่าผมจะจ่ายให้คุณเพิ่มอีก10%ผมซื้อภาพนี้เลยคือเออ อะไรวะมันอะไรของก่อวะใช่ป่ะเวลาเราเพราะว่าดูแล้วเราจะดีมันเทคได้มันมี ว่าแบบมันแ processing ปลก behind the scene นำมาก่อนแล้วเพราะถ้าอืไม่งั้นมาไม่มีมรูปอันนี้ไม่มีการเซตแบบนี้ไม่มีการเพิ่มมูลค่าแบบนี้ไม่มีการเซตทีมคอมเข้ามาแบบนี้ๆอืมใช่อยู่ดีก็ให้วิศวกรเข้ามาเซ็ตคอมแล้วนอนคในลากันสองจังหวะตัวคนในห้อง เออเออเอออย่างเงี้ยเหรอ แต่ที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเออแค่เสียงมัน งงมาก แต่ซาวคือใช่เกินเอออ่ะแต่ถ้าอย่างนี้ถ้าเธอเป็นก่อถ้าเธอเป็นจีราเธอทำยังไงฉัเธอนน่ะก็ว่าเธอไฟนอลอีพีสำหรับเธอจะเป็นยังไงคือส่วนตัวเอาจริงๆนะส่วนตัวฉันน่ะ ฉันเป็นคนที่มีความคิดคล้ายก่อมากกว่าจิระอืมคือถ้าเรามาถึงจุดหนึ่งที่ business ของเราธุรกิจของเราหรือ target ของเรามันเกือบจะแตะแล้วอะอืมแต่เราจะไปมีเงื่อนไขให้ถึงแต่มีเงื่อนไขว่าถ้ากูจะไปแตะจุดนี้กูต้องเลิกกับคนรักซึ่งเพิ่งคบกันเมื่อวานแต่ชอบมากเลยชอบมากแต่เพิ่งคบกันเมื่อวานเป็นฉันเลิกนะเว้ย หรอเป็นฉันเลือกเงินก้อนนั้น อันนี้คือโลกของความเป็นจริง อันนี้คือไม่ได้โลจะสี่สิบกสวยอันนี้คือคนจะ40คิด ฉันต้องการเซตเทิลคือเธอแล้วอ่ะคือแบบว่าเอ่อหมายถึง
profit มันได้เกือบแตะละถูกไหมไม่อืได้มคือเรามองว่าอันนี้คือฟิวเจอร์ของสิ่งที่เรากำลังทำงาน แล้ว achievement มันถึงแล้ว มีออืยู่มแค่กระโดดข้ามตึ้งตรงนี้แล้วจบแล้วไง ถ้าเลิกกับคนนี้กูแตะได้เลยฉันเลิกนะอืคือแล้วอย่างนี้ต้องบอกว่าแล้ววันเข้าใจในเนี้ยจิระโจทย์ป้าไม่ใช่คู่จิระไม่ใช่มันคู่ชีวิตนะจุระมันคือคนที่ยังมาทุกคนนะนานไม่พอ ถ้าสมมุติว่าไทม์เฟรมนี้มันรันอยู่ประมาณเป็นปีๆแล้วป้าจะเลือกอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นคู่ชีวิตอันนี้คิดป้าจะเลือกอีกข้างหนึ่งใช่แต่ถ้าแต่คนเพิ่งจะณวันอ๋อสตาร์ทออฟเข้ามาแต่อีกอันเนี้ยคือเป็นอย่างที่ป้าเลือกภาพใหม่ปามันกำลังเห่อมากๆแต่สามถ้าป้าวันสี่อืม ถ้าป้าอายุ25ป้าจะเลือกอีกทางหนึ่งอ่ะถ้าเรายังใช้อารมณ์แล้วเรายังไม่ได้เห็นว่าเป้าหมายเราหรือเรายังคิดว่าเป้าหมายนี้ลมไม่เป็นไรเรายังมีเวลาอืมเราอาจจะเลือกคนรักอืม นึกออกปะแต่ในวันที่เราอายุเท่านี้แล้วอะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีเวลามากพอที่จะมาสร้างความสำเร็จก้อนใหม่อ่ะ achievement ไม่เหมือนกันไงอืมในทางที่เราก็มี profit ประมาณหนึ่งแล้วนะ ก็ยังหมายถึงคงเลือกที่จะเอา business ก่อนนี้เหรออืม สำหรับอืฉันนะเพราะว่ามันมดูแล้วมันไปได้ดีแล้วเห็นว่าดีไซเนอร์เสื้อผ้าเขาก็ท่านเขาเป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าเขายังแฮปปี้กับ AI ตัวนี้ของเราเลยแล้วในมุมของอืมอืมคือส่วนตัวฉันนะฉันเป็นเด็กเรียนหนังสือเป็นคนเข้าใจศิลปะน้อยมากนึกออกปะฉันก็อาจจะเป็นคนคิดแบบก่อก็ได้คือมันไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดคนที่หัวศิลป์มากๆหรือเรียนมาทางศิลปะเขาอาจจะเห็นมันจะต้าคุณค่านอีกแบมันบหนึ่งจะต้านระบบอืมการเจเนเรตอันเนี้ยเข้าเอใจได้ อ แต่สำหรับคนมาสายบิสเนสอันนี้คือตัวช่วยแต่ในขณะที่ฉันเป็นคนที่ไม่มีหัวติดเลยแต่วันที่ฉันนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะแล้วฉันจะต้องออกอินโฟกราฟิกสักหนึ่งอันแล้วกูออกแบบไม่เป็นป้าก็ต้ก็พิมพ์แล้วก็องเขียนสั่งฉันก็ต้องเขียนพร็อมในแคนวาเพื่อช่วยฉันนึกออกปะถูกอืเออมันมมันมันมันคือวิธีคิดอีกแบบหนึ่งแต่สำหรับคนทำงานอาร์ตอาจจะรู้สึกว่าแบบมึงไม่เห็นเราใช้คุณค่าของงานดีไซเราใช้น์หรออะไรเงี้ยสมองคนละซี่กัเข้าใจนในการอืตัดสินใจมเพราะฉะนั้นมันไม่เรื่องแปลกเลยแล้วเข้าใจวันนี้ในบริบทของตัวละครดีมากๆด้วยอืมอืมก็คือต้องยอมรับแหละว่าปัจจุบันน่ะ AI มันเข้ามาช่วยในการทำงานค่อนข้างเยอะถูกแล้วมันทำให้เราทำได้เหมือนลดเวลาการทำงาน อืมมันทำให้เวลาที่ใช้ในการทำงานมันไม่เสียไปกับอะไรที่แต่มัน มันนิดนึงแต่พอพูดถึง AI อไออย่างเงี้ยฉันเองทำงานตรงนี้ ฉันอาจจะอืมใช้ AI ช่วยในงานศิลปะเนาะแต่ว่าเวลามีเด็กมีน้องส่งงานมาโดยใช้ AI เขียนงานมา ฉันก็ด่านะเว้ย ถูเอกอคืออ่านภาษาก็รู้ว่าไม่ใช่ภาษามนุษย์เขียนเข้าใจแล้วมันคือมันไม่ใช่ภาษาที่ไม่ใช่ภาขึ้นษาที่องค์กอยู่กับเงื่อน รเราใช้มันขึ้นอยู่กับบริบทของการทำงานแหละถ้าถามว่าการเจนเพื่อที่จะช่วยทำให้มัน formality สูงอืขึ้นมไม่ติดอ่าเชิญถูกแต่ถ้าเกิดถูกเจนโดยที่มึงไม่ใช้สมองแล้วมึงใช้มันทุกอย่างแล้วเพื่อจะอืส่งมกูมาแล้วอ่านปุ๊บกูก็รู้ปั๊บมึงไม่ได้ทำเองอ่ะอืมคือ อย่าคิดอ่านปุ๊บฉันก็แบบเอ้ยประโยคนี้ไม่ได้อยู่ในแมนนวลบริษัทเราเหมือนกับเอคำพูดคำนี้มันอแปลเหมือนกันแต่แมนนวลเราไม่ใช้คำนี้ฉันก็ตีกลับนึกออกปะคือมันก็จะมีดีเทลเล็กๆนั่นแหละเหมือนกันฉันเองก็อืแอบติดมเหมือนกันเวลาแบบถูกเด็กส่งงานด้วย AI มาอืมอืมมันอันหก็นึงก็อย่างคือมันที่บอกแหละมันคือศาสตร์และศิลป์ในที่มันมีอยู่ในถูตัวคกนซึ่ง อ่า AI ยังไม่มีเท่าใช่แต่พอถูกมันเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดหรือเราไม่รู้จักมันจริงเหมือนตัวของก่อเองเขาไม่ได้รู้จักงานศิลปะจริงๆคือไม่ได้เข้าใจการสร้างงานศิลปะจริงๆเพราะฉะนั้นเขาแต่เขาแค่ก็จะเสพเขาก็อืมอาจจะไม่รู้สึกแบบที่จิระรู้สึกถูกอืมไม่หรอกแต่ประเด็นเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างเซนซิทีฟเพราะว่ามันเป็นประเด็นเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ อืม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  เอมันก็เลยมีประเด็นว่าเอ้ยการที่ AI เจนรูปที่มันมีลิขสิทธิ์เนี่ยอืมมันโอเคเหรอไงอืมไม่คืออันเนี้ยต้องต้องยอมว่าอันนี้คือความละเอียดของบทเลยนะอืสิ่งหนึ่งมที่จริงสิ่งหนึ่งคือการซื้อลิขสิทธิ์ของชิ้นงานเอามาให้ AI เรียนรู้อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องในการทำงาน
เพราะถูว่ากมันมีปัญหาอย่างที่เราก่อนหน้านี้สักช่วงปีที่แล้วอ่ะเราจะได้เห็นข่าวเยอะมากในการที่จะบอกว่าเอาเอาอะไรไปให้ AI เรียนโดยที่ไม่ได้ซื้อสิทธิ์จากเขาไปอืมเออซึ่งก็จะเป็นเรื่องไปแต่แต่อันนี้คือชี้ให้เห็นเลยว่าซื้อเอาไปซื้อให้เรียนแต่ก่อทำไม่ถูกอย่างหนึ่งซื้อก็ถูกนะแต่ไม่บอกว่าซื้อเอาไปทำอะไร ถ้าบอกว่าซื้อเพื่อที่จะเอาไปให้ AI เรียนนะเผลอๆอะจีราฟไม่ขายแต่จริงๆมันไม่ใช่ก็เป็นของหรอกคือผู้ซื้อปะคนซื้อจะซื้อแล้วเอาไปทำอะไรอันนี้เข้าใจก่อนโดย100%นะก็กูจะซื้ออืกูซื้อมแล้วมึงก็กูซื้อขายกูแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นสิทธิ์ของกูจะเอาไปทำอะไรมันเรื่องของกูพูดยากเนอะพูดยากอืม เออมันโอ้โหอืมพูดยากกับเหมือนคนประเด็นนี้เหมือนคนซื้อกระมันเป๋าแบรนด์เนมอ่ะเจ๊เออจุกคิดว่าคนซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม100 คนเอาไปใช้100 คนปะอาจจะมีสัก1 คนที่เอาไปแกะแพทเทิร์นก็ได้อีกอืคนหนึ่งเอาไปกรีดมเล่นแล้วก็ไปสีป้ายก็ได้แล้วทำเป็นคราฟต์ใหม่ขึ้นมาก็ได้อืก็มันสิทธิ์มของเขายากคืองานศิลปะไม่เอามันเราก็ต้องบอกว่ามันมันเข้าถึงคนที่มันมีอาร์ตอยู่ในหัวก็จะเข้าถึงแบบหนึ่งเราเสพความสวยเราก็จะมองภาพแบบหนึ่งใช่ความเข้าใจมันไม่เท่ากันอยู่แล้วไงขึ้นอยู่กับสมองซีกซ้ายกับซีกขวาใครใช้อะไรเยอะกว่ากันแล้วอีกแต่กับจิระเองก็เข้าใจมันก็ดูมันก็เจ็บปวดจริงๆที่งานของเราที่เราตั้งใจทำเราใช้สมองเราใช้กำลังอืมกายกำลังใจกำลังความคิดทักษะในการเจนที่เรามันขึ้นมีในการสร้างมันขึ้นมาแต่อยู่ดีๆก็คือแบบ ปื๊ดโดนขโมย5%ผลงา10%นเหมือนเหมือนเหมือนถูกเหมือนถูกพร้อมแล้วแย่งงานไปอ่ะ เหมือนถูกแย่งงานอ่ะอืมเออจริงแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากรูปในนั้นคือมันไม่มีชีวิตเลยนะอ่าถูกรูปที่เจเนลองสังเกเรตขึ้นมาตเนอะแม่งไม่มีไม่สชีวิตวยเท่าถูกในเนเจอร์วิธีการสไตล์ภาพรวมเหมือนกันเป๊ะแต่ความอืมมีชีวิตของรูปนั้นไม่มีใช่ไม่รู้เหมือนรู้สึกกันว่าเพราะอะไรได้เลยเนอะเออเออเรารู้สึกได้เลยอ่ะแต่เราพอเราดูเรารู้สึกได้ยังแบบบอกเลยว่ารูปของจีราสวยกว่าอืมเอออืมพอเจกบอกใช่รูปของจีรามันมีชีวิตเรารู้สึกได้ไงรู้สึกได้เออรูปในรูปอย่างรูปที่วาดพีมเห็นปะล่ะ มันคือการระเบิดออกมาเรารู้สึกได้แม่งรูปเนี้ยมีชีวิตเรานึกภาพออกแต่แบบรูปที่เจนออกมาเฉยแล้วนอนมันก็ไม่ต่างกับรูปก่อนที่นอนถ่ายที่ถ่ายอยู่อืมบนเก้าอี้แล้วก็ถ่ายมาจบแค่นั้นหรือไม่มันก็มันไม่มีฟีลลิ่งอ่ะมันแบนเอาอ่ะรูปนั้นมาก๊อปปี้เอาเครื่องถ่ายอืเอกมสารออกมามันก็แล้วจะดูแข็งไม่เก็บรายละเอียดด้วยไปกับก๊อปปี้แบบไม่เก็บรายละเอียดอ่ะอืมๆแล้วมันดูแข็งแข็งใช่เออรู้สึกเหมือนกันมันแบนมันไม่มีอะไรแต่พอมันเห็นเนาะมันก็เจ็บปวดอยู่ดีอะที่รูปของเรามันถูกเอาไปเจนนั่นเลยมีคำถามชวนคิดเล็กอ่าๆตอนที่จิระยืนอยู่หน้าลิฟต์มองกลับเข้ามาประตูเห็นก่อกำลังจะออกมาในสายตานั้นคิดว่าจิระคิดอะไรอยู่มึงอย่าออกมานะหรือมึงออกมาเถอะ มึงออกมามึงออกมากูจะด่าให้คืไม่อส่วนฉันแบบว่ามีความรู้สึกว่านางอ่ะรอนางมองอยู่ว่ามันจะเปิดประตูออกมาไหมหรอ คือนางอ่ะคาดหวังว่าจะให้เปิดประตูออกมาแล้วบอกว่าโอเคฉันเห็นด้วยกับยูนะฉันไม่ทำ AI ละส่วนตัวแค่ฉันนั้นแหละนางพร้อมจะเดินกลับเข้าห้องส่วนตัวฉันนะฉันรู้สึกว่าจิระแค้นและกูจะเอาคืนมึงโอ้โจหริงๆไม่รู้สิเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะโอ้แต่หน้าตาเขาแบบนี่นะคือมันนี่ไงน้ำตาคออ่ะฟีฟีลิ่งถึงได้ตั้งคำถามนี้ไงเพราะว่าเจกรู้สึกได้ว่าอย่ายุ่งกับกูอืมกูเล่นมึงเหรอแน่เออมันดูต่างคนจิระดูแค้ต่างนี่นะนอะแค้นแบบแค้นเลยอะคือมันมันดูมันเป็นโมการโหฉีกด้วยหน้ามันดู ศิลปินอย่างถึงที่สุดอืมด้วยคือแหละหลายอารมณ์มันซ้อนกันมากเลยแล้วภาพที่จิระเห็นคืออะไรภาพที่จิระเห็นคือซื้อรูปเขาไปเอาให้จิระถ่ายรูปตัวเองนอนตรงระเบียงหลอกกูมานั่งวิจารณ์รูปแล้วเจนภาพออกมามันเหมือนถูกหลอกแล้วดูมันอืมเจ็บถูกแล้วมันแค้นอ่ะ เออถูกหลอกใช้งานน่ะโดยที่เอาความรักมาเป็นเครื่องมืออืมแล้วครูสาไปบอกเลิกพีมาแล้วอันนั้นเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามหลังจากตรงนี้เรื่องพิมพ์สำหรับเจก
เจกว่าณโมเมนต์นั้นยังไม่มีความรู้สึกเพราะเนื่องจากมันยังเดือดใช่เรื่องงานอยู่ ยังเดือดอยู่ แต่เดี๋ยวพอเวลาลงลิฟต์ไปแล้วหรือมีเวลาให้กับตัวเองปุ๊บเดี๋ยวทีมจะเรื่องของทีมจะเข้ามาในหัวเด้งขึ้นมาคือป้ารู้สึกว่าจิระกำลังจะใช้ strategy ว่าเรามีศัตรูคนเดียวกันอ่ะเราเป็นเพื่อนกันก่อนคือพีมพีมเองก็มีศัตรูเป็นก่อถูกปะอืมแล้ววันเนี้ยอืศัตรูมของฉันก็คือก่อเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจับมือกันทำลายฉันคิดไอ้นี่ และออกแล้วแหละว่า ช่วยจบแบบจบกับพระรองสักเรื่องได้ไหม ว้า แต่เขาทำไม่ผิดไม่รักไงเจ๊กนึกออกไหม เข้าใจไงแต่แต่ก็ไม่แบบว่ามึงช่รักไงวยแบบจับมือแล้วมึงรักกันสักนิดได้ไหมกูขอเปลี่ยนพล็อตบ้างได้ไหมกูอยากได้อย่างนี้บ้างอ่ะแบบพระรองชนะบ้างได้ไหมคือไม่น่าได้ค่ะ ฉันรู้สึกว่าการจบแบบทางใครทางตอนนี้นะรู้สึกว่าจะจบแบบจะให้ทางใครทางใครทางทางมัน มันเท่ อ่ะเรา move มาพูดถึงซีนนี้บ้าง สินะจ๊ะที่เอาคอมพิวเตอร์เอาอะไรวะเอาส่วนประกอบคอมพิวเตอร์มาเอาตั้งในเมนบอฐานร์ดเอาอินเวอร์เตอเทร์เอาน้ชิปำถ้าเป็นเอาฮีทซิงค์เปมาต่อลี่ยนกันให้เธออืมเป็นคนตีความเธอจะตีความว่าอะไร งงโอ้โห ฮะคิดว่าสระบัวฮะนึกออกไหมฮะ เอาจริงๆจังหวะที่เทน้ำในสมองคิดมึงจะเททำเหี้ยอะไรวะ เนี่ยคืออาร์ตคนไม่มีศิลคืออาร์ตปะคือคนไม่เข้าใจตีเนี่ยคือเด็ความอ่ะ กสายเทคสายคอมมึงจะลากทำเหี้ยอะไร อันนั้นสายเทคอันนี้สาย Data เรื่องของมากคือเออทำไมวะเออ อ่พังาพังไหมนั่นน่ะเรื่องของมากคือ เออในฐานะคนส่วนคนทำประกอบคอมเป็นไปคิดก่อนมึงจะทำทำไมเนี่ยของพังหมดฉันไม่ได้สายคอมไม่ได้สายอะไรฉันก็จะนึกถึงแต่ละครและเพลงที่ฉันเคยดูเคยฟังอุ้คือยดอกหญ้าในป่าปูนเหรออุ้ยตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตายแล้วอินเตอร์ นึป e กออกไหม เ t ชันสูงส่งมากค่ะคือนึกออกไหมนึกคือเหมือนเประมาณว่าออมันเป็นกลายเป็นดอกไม้ที่มันอยู่ในท่ามกลางของอิเล็กทรอนิกส์ที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีอิเล็กทรอนิกส์เยอะมากแล้วนางเหมือนเป็นดอกไม้ที่เจริญเติบโตขึ้นมาท่ามกลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดูไม่เข้าพวกดูอืกำลังมจะโดนแบบครอบงำโดยอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือตอนแรกที่มองอ่ะคิดว่าไอ้น้ำที่เทคือเรซินแล้วก็จะเอากลีบดอกไม้นึกออกปะเองานเรซินอไงเจนึกออกไหมอ๋อเก็ตคือเคลือบนึกออกดอกไม้กับอิเล็กทรอนิกส์ไว่าเป็นแผ่นเดียวกันเก๋ๆนึกออกไหมฉันก็นึกอเลยคิดว่าน่าจะอกนึกออก สร้างสระบัวอย่างนั้น มันต้องมีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำมันเหมือนดอกไม้ไม่มีชีวิตไงเธอ แล้วคือสำหรับคนอย่างฉันก็คือแบบโอ้โหมาเป็นก้านเลยแล้วก็คือคือคือถ้าฉันทำอ่ะคือฉันก็คงจะเด็ดเป็นกลีบแล้วเอาไปวางอ่ะนึกออกปะนี่คือมาเป็นแบบอ๋อ เอาเฉพาะกลีบไปโปรยให้มันเออดูงากระเทมยอ่ะๆลอยลอยน้องนึกออกไหม น้ำ ฟิวเออนั้นเออน่ะคือเอาจริงๆอันเนี้ยอาร์ตสูงมากสำหรับเด็กสายพวกนี้ไปไม่ถึงค่ะใช่ไม่ถึงไม่แต่ดูก่อคิดวิจารณ์ออกมาสิลึก่อเป็นกกว่าคนฉลานี้อีกนะดอืมเออแล้วโอ้โหอีก่อมันก็ลายเนาะคือมันก็มันก็อ่อยเขามันก็เลี่ยงงูนอ่ะนึกออกไหมเคือชวนออแล้วอ่ะ อีกอีกหลักฐานหนึงอีกเอวิเดนซ์นึงที่เรารู้สึกว่าทำไมฉันกับเจคถึงคิดว่าจิระกำลังเคว้งและอินซีเคียวมากๆอ่ะคือพอกลับห้องปุ๊บอ่อยก่อเลยอืมแล้วมันแล้วโทนน่ะคนละโทนกับปกอ๋อติเห็นปะคืออ่อยเลยคือโทรเพื่อหาเลซีเคียวยตัวเองให้มั่นใจว่าก่อจะต้องอยู่กับฉันเอออ๋อเหรอฉันบอกเลิกคนนู้นแล้วฉันจะต้องอ่อยเพราะฉะนั้นคือคนฉันต้องเอานี้จะต้องให้อยู่คชัวร์นนี้อยู่อืมอ๋อเหรออืม ไม่งั้นเขาบอกขอตัวไว้อาบน้ำดับความเลี่ยนงูนจะแก้ผ้าลงอ่างกับเขาไหมล่ะเอออืถ้าเป็นแต่ม ก่อนจะทำไงอ่ะสมมติว่าย้อนกลับไปอีพีก่อนหน้านี้จะทำไงก็มายิงมันเกาะประตู เออยืนก่อประ ตูขอบขอบอ่างเออเออเห็นไหมล่ะมันอ๋อมีที่แต่ว่ามาที่ไปมันชัดอยู่ตอนแรกที่ฉันดูอ่ะที่กลับมาโทรหานี่คือแบบว่าก็ดีก็ดาเนี่ยตัวเองแบบอิสระแล้วฉันไม่มีพันธะฉันสามารถรักกับเธอได้แล้วนะแล้วก็โทรไปหาเฮ้ยแฮปปี้อย่างเงี้ยเอาจริงปะที่เคยเจอมามันจะไม่ใช่ภาพนี้เว้ยสมมุติว่ามีคนคุย2 คนเนาะ
แล้วไปบอกเลิกคนหนึ่งเพื่อจะเหลือคนเดียวอะอารมณ์ที่กลับมาถึงบ้านอะมันจะยังไม่อยากคุยกับคนนี้เท่าไหร่มันจะนอยอยู่สักพักอะ เว่ากูตัดสินใจออถูกไหมมันจะใช่หรือเปมันจะแบบล่าว่ามันจะมีความเสียใจบางอย่างคืออารมณ์เรามันจะไปโฟกัสกับคนที่เราบอกเลิกไปเมื่อกี้อยู่อ่ะมากกว่าคเสียดานปัจจุบันยเลยปะไม่ใช่อืมเสียดายแต่มันเสียใจอ่ะมันเสียใจมันรู้สึกแย่กับเขาเฮ้ยเขาจะเป็นไงบ้างวะเขาจะอกแบบเชี่ยเขาจะโกรธกูไหมอะไรเงี้ยคนเคยบริหารเสน่ห์ด้วยอ่ะอืแล้ววันหนึ่งมมันหายไปอ่ะแต่อันเนี้ยคือมันดูแบบรีบเข้ามาเกาะทันทีเลยรู้สึกว่าเนี่ยอินซิเคียวมากๆอันนี้เชื่ออันนี้เพคือเพื่อนราะมันรู้สึกเล่าให้ฟังตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้ ค่ะเรียโอ้นรู้จากยแต่เลิศเรียนรู้จากลุงมาลุงเล่าให้อืมฟังอือ๋อมอีลุงนี่เอง อืมอืมวันหลังเนี่ยไปซื้อดอกไม้มาเลี้ยงที่ห้องเลยนะลุงแล้วบอกดอกไม้ดอกมันนะทองอย่าดอกทอง เอาดอกทองคนเดียวนะไม่ต้องนั่นกูเลยนะนี่ นี่คืออีลุงนี่คืออีลุงเออีลุงอนี่คือ acting เป็นลุงอยู่ ใช่อ๋อ แล้วทุกๆคนล่ะดู EP นี้แล้วเป็นยังไงบ้างซีนที่เราพูดถึงรู้สึกยังไงตีความแบบไหนหรือลองใครอยากมาเมาให้เราฟัง หรือใครคิดว่างานที่เรากำลังพูดคุยนี้เป็นงานอาร์ตงานศิลปะอยากจะซื้ออ่ะได้ทางนี้ อืม อ่ะปิกริงโทษนะคะแล้วก็ไปเจน AI นี่จะไปไป เหรเจอน AI ไม่ใช่เอาคำพูดคนอื่นมาใส่ปากเราแล้วเคยพูดนะคะ ปากขยับใช่ไหมเออ จริงๆถ้าพวกเนาะก็เราถูกเอาไปใส่ AI คงจะเรียนรู้พวกเราเยอะเลยเนาะปวดหัวแล้วมากนะอาจจะแบบรีแคปซีรีส์ได้กว่าที่พวกเรารีแคปก็ได้ปะ ไม่ได้ก็คืค่ะ อเรียนรู้ความดอกทองนี้ ไม่ใช่ครับอันนั้นเจ ขอคนเดียวงลุงครับของลุง อ๋อของลุง ในเมื่อซีรีส์พูดได้เต็มปากเราก็สามารถพูดได้ถูกต้อใช่งก็เนาะเนอะมาลองนั่นดูกันครับว่าใช่แล้วก็คิดเห็นยังไงเนอะใครรู้สึกแบบไหนยังไงมีความคิดเห็นยังไงมีประสบการณ์ตรงประสบการณ์อ้อมแบบไหนมาอืมอืแชคุยกันร์กันได้หน่อยเนาะเพราะถูกต้อว่าบางทีเดี๋ยวเรางตามมาจากอ่านประสบการณ์ของเราอาจจะตีความก่อจิระแล้วก็พิมพ์ไม่เหมือนกับที่คุณตีความก็ได้ ใช่ถูกหรือว่าใครมีครับความคิดยังไงเกี่ยวกับงานศิลปะงาน AI มาคุยกันได้ขอให้พื้นที่นี้คุยกันได้เปิดกว้างให้กับทุกความคิดเห็นแต่อย่าตีกันถูกต้องนะครับทุกคน จะตีถูกกันแล้วก็ไม่ต้องจ้าต้องตีเราด้วยนะคะ ถูกต้องค่ะ เราก็ลองแบบว่าพยายามแบบว่าพูดถึงว่าเราคิดยังไงนะแล้วมันมีแบบนี้นะแล้วมีประเด็นอืมนี้ในสังคมนะมันอะไรแบบคือนี้นะคะประสบการณ์ของการใช้ชีวิตของแต่ละคนแหละถูกต้องอืเนาะมก็เอาเป็นว่าวันนี้พวกเราสามคนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันกับ EP หน้า Final ไป EP ในอีพีที่โรงภาพยนตร์นะจ๊ะวันนี้พวกเราคนไปแล้วครับสวัสดีครัสวัสดีครัสวัสดีครับบบาบายย